คะที่นี่ห้องสมุดนะคะ ถ้าน้องรำคาญก็เอามืออุดหูไปสิพี่แค่เต้นนิดๆหน่อยๆแล้วมันไม่หนักหัวน้องเหรอ ถ้าพี่พอจะมีตาหนูอยากให้พี่ลองดูป้ายตรงนั้นนะคะ มันเขียนว่าห้ามส่งเสียงดังค่ะ แล้วการที่พี่เต้นติ๊กตอกเสียงดังไม่สนใจคนอื่น มันแสดงให้เห็นว่าพี่บกพร่องในมารยาททางสังคมแบบพื้นฐานนะคะ นี่น้องหาว่าพี่ไม่มีมารยาทเหรอ ก็ฉลาดตีความนี่คะ แหมเรียนเยอะจนเส้นเลือดในสมองปูดแล้วมั้งชีวิตมันต้องผ่อนคลายบ้างๆหรือว่าสมองมีไว้แค่จำสูตรคณิตอย่างเดียว ค่ะพื้นที่สมองของหนูเนี่ยมันมากพอที่จะจำกฎระเบียบและมารยาททางสังคมได้ทุกบรรทัดเลยค่ะ ไม่เหมือนบางคนที่อาจจะเอาพื้นที่สมองไปจำท่าเต้นติ๊กตอกหมดแล้วสารแหน่พี่จะทำเสียงดังแค่ไหนก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของพี่ปะแต่สิทธิ์ของพี่มันไปละเมิดสิทธิ์ของ